Dog Day Afternoon โดยซิดนีย์ Dog Day Afternoon หนังโดยซิดนีย์ลูเมตผู้กำกับจาก 12 Angry Men ซึ่งเรื่องนี้เป็น based on true แบบว่าน่าจะ true 100% เลยมั้งไม่ร้อยหรอกแต่ว่ามันก็แบบว่า true ซะส่วนใหญ่true ส่วนใหญ่เป็นโครงเรื่องแน่ๆแหละอีเวนต์จริงแบ็คกราวด์อีเวนต์ก็เป็นของจริงเอติก้าหนังเนี่ยก็เป็นหนังเก่าตั้งแต่ปี 1975จริงๆกูว่ากูชอบหนังในยุคนี้ซะเยอะนะอาจจะเป็นด้วยความที่ว่าหนังมันไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งรีบใช่มันค่อยๆดำเนินเรื่องตามที่มันอยากจะสื่อสารซึ่งประเด็นในหนังเรื่องนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างเซนซิทีฟในปัจจุบันเพราะว่ามันผ่านมาแล้วอีเวนต์อะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นความเลวทรามของตำรวจในยุคสมัยนั้นนะหรือเรื่องของความเหลื่อมล้ำการหาตังค์เรื่องของเพศสภาพซึ่งในยุคนั้นก็ไม่ได้มีอะไรดีสักอย่างเลยนะตอนนั้นนะแล้วตอนนี้ซึ่งปัจจุบันก็ดีขึ้นเยอะแล้วในหลายๆเรื่องหนังแสดงโดยอัลปาชิโนกับชิบหายแล้วกับชิบหายคือใครไว้เพื่อนแล้วคนจอห์นคาร์เซลเป็น2คนที่เข้าไปบุกปล้นธนาคารจริงๆมี3ด้วยจริงๆมี3แต่ว่าอีกคนหนึ่งค่อนข้างที่จะรักสงบถอนตัวไปก่อนไม่รู้ใครหลอกแม่งมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยซึ่งทางเรื่องก็จะเหลืออยู่แค่2ตัวหลักๆกับตัวประกันที่อยู่ในธนาคารเรื่องเนี่ยมันน่าสนใจด้วยความที่ว่ามันไม่ใช่แค่หนังปล้นธรรมดาทุยธรรมดาหนังเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่ามันไม่ใช่หนังปล้นธนาคารโดยปกติมันมีเรื่องของสภาพสังคมที่อยู่ดีๆคนปล้นธนาคารแม่งกลายเป็นเหมือนฮีโร่ไปเลยซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวพูดหลังจากนี้คือจริงๆกูน่าจะชอบในเรื่องของ acting ของนักแสดงก่อนเลยโอเคแหละในหนังเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ถูกทำมาจากเขาคงจริงแต่ว่าพอมันเป็นงานภาพยนตร์เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นการสื่อสารของผู้กำกับเนาะแล้วก็การที่นักแสดง acting ได้ถึงมันก็ทำให้เราเชื่อได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องจริงแน่นอนตัวเอกที่ดำเนินเรื่องในเรื่องทั้งสองคนก็ไม่ทำให้หนังเรื่องนี้ผิดหวังเหมือนกันเพราะว่า acting ที่ออกมาในแต่ละช่วงโดยเฉพาะตัวพระเอกเองก็ตามที่มีการสวิงค่อนข้างหลากหลายอารมณ์อยู่ในเรื่องมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเชื่อได้ผู้กำกับเก่งมากในการคุมให้หนังแม่งมีความเป็นธรรมชาติเหมือนที่มีเสามาบังหากันไม่เจอแบบว่าดีเทลเล็กๆแม่งดีมากเปิดมากูนึกว่าเป็นหนังตลกแต่ว่าผ่านไปสักพักความเครียดแม่งเริ่มเข้ามาแทนที่ความตลกได้อย่างแบบดีสมูทด้วยเขาทำให้เราเหมือนเป็นคนปล้นธนาคารอีกคนหนึ่งใช่ไม่ได้แนะนำให้ไปปล้นธนาคารนะเว้ยมันไม่ใช่เรื่องดีนะไม่ใช่ว่ามึงจะไปปล้นธนาคารแล้วมึงก็จะมีคนรักเหมือนซันนี่นะตัวละครเนี่ยในเรื่องนะซึ่งเข้าใจว่ามันก็น่าจะยกบุคคลจริงในเหตุการณ์จริงๆมาด้วยหรือว่าความใจดีความใจบุญซึ่งไม่ควรจะเกิดกับคนที่มีสถานะเป็นผู้ร้ายนะในทางกับการความเหลี่ยมหรือความไม่ตรงไปตรงมาต่อคำพูดหรืออะไรก็ตามก็เกิดขึ้นกับตำรวจถ้าเราตัดสิ่งเหล่านี้ออกไปหมายถึงว่าเราตัดสถานะออกไปกูคิดว่าเรื่องนี้ก็น่าจะทำให้เราได้คิดว่าอะไรกันแน่ที่เรียกว่าสิ่งที่ถูกต้องนะอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าพูดถึงแล้วก็อย่างที่บอกว่าอีกประเด็นหนึ่งที่ก็คือว่าคนที่ใจดีขนาดนี้เนี่ยเป็นของคุณนะไม่ใช่ สัตว์กูผิดเรื่องคนที่ดูไม่น่าดูเป็นเขาเป็นโจรนะแต่ว่ากับพูดถึงการดูแลร่างกายอย่างฉากที่แซวพูดว่าคุณไม่ควรจะดูดบุหรี่นะพูดถึงกับตัวประกันผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในธนาคารว่าแบบคุณไม่ควรดูดบุหรี่เพราะว่าร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นอาสมเขาเรียกว่าเป็นเหมือนพื้นที่ของพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันก็คอนฟลิกต์อย่างหนึ่งกับตัวสถานะอย่างเงี้ยมากๆซึ่งมันคำถามเนี่ยในเรื่องนี้คอนฟลิกต์มันจะเป็นอะไรแบบนี้เยอะหมายถึงว่าคนที่ดีควรทำสิ่งนี้ไหมแล้วไอ้คนที่มันไม่ดีเนี่ยมันทำสิ่งแบบนี้แล้วมันถูกไหมอะไรเงี้ยใช่หนังเรื่องนี้แม่งเหมือนเป็นตัวทดสอบสังคมอย่างหนึ่งมาก
เพราะว่าการปล้นธนาคารยังไงแม่งเป็นความผิด 100% อยู่แล้ว ใช่แต่ว่าเรื่องการทีทคนเรื่องการชนเก้าอี้ล้มแล้วมึงสำนึกผิดไปหยิบเก้าอี้ขึ้นมาตั้งใหม่อะไรเงี้ยทั้งที่มึงปล้นธนาคารอยู่อ่ะมันก็เป็นเรื่องของทำบาปแลกบุญ ทำบาปแลกบุญค่านิยมอ่ะกับความเชื่อหรือมายาคติที่ครอบอยู่กับคำว่าคนดีคนเลวอ่ะผ่านสถานะใดสถานะหนึ่งเนี่ยสังคมน่าจะเป็นตัวที่ชี้ให้ทุกคนเห็นอย่างเช่นเรื่องง่ายๆก็ที่เราน่าจะเห็นกันในยุคปัจจุบันในการเปลี่ยนแปลงก็คือเลือกตั้ง เสียงหายด้วย เสียงหายไปหาเสียงก่อนเลยหยอกเรื่องที่เราน่าจะเห็นกันก็คือเรื่องของเพศที่3เรื่องนี้ก็มีอยู่ในหนังในยุคนั้นน่ะเรื่องเนี้ยมันยังไม่เป็นที่ยอมรับมากในสังคมส่วนใหญ่ใช่ซึ่งตัวเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ได้สมรสเท่าเทียมในยุคนั้นอ่ะใช่ซึ่งก็จะมีแบบดีเทลที่ว่าตำรวจในยุคนั้นแม่งก็มองเหยียดใช่ไม่ใช่แค่ตำรวจหรอกคนในสังคมหลายๆคนใช่หนังก็จะมีการพูดเรื่องความกดดันที่ตัวเอกได้รับคือพระเอกแม่งเหมือนคนบ้าคนหนึ่งอ่ะจริงอยู่ดีๆก็มาปล้นธนาคารมาอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาแค่หาเงินไปให้แฟนเขาแปลงสภาพเว้ยในการเป็นผู้หญิงแบบว่าเนื้อหาแม่งโอ้โหโรแมนติกมากอะแต่คิดอีกทีไอ้เหี้ยมึงบ้าแล้วล่ะไอ้สัสไม่แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของความกดดันในยุคสมัยนั้นที่มันสูงปี๊ดจนแบบว่าเขาตัดสินใจทำอะไรที่มันปัญญาอ่อนอะคือมันก็มีวิธีอีกหลากหลายมากมายกว่านี้แหละนะใช่แต่ว่าก็เขาดันเลือกทางนี้มันมองยากว่าใครผิดใครถูกมันมองได้ยากด้วยสังคมในยุคนั้นที่มันเปราะบางเสียเหลือเกินอ่ะใช่แต่ก็อย่างที่บอกว่าจากเรื่องนี้เองก็ทำให้เราเห็นว่าพอมันผ่านเวลามาแล้วเนี่ยวิธีคิดของคนในสังคมหรือพวกเราเองก็ตามเนี่ยมันก็เปลี่ยนซึ่งจริงๆแล้วพอเรามองจากยุคปัจจุบันอ่ะเรื่องอะไรพวกนี้มันไม่ควรจะเป็นเรื่องด้วยซ้ำนึกออกป่ะเพราะว่าเรายอมรับก็ได้หมดแล้วทุกอย่างมันคือเรื่องปกติใช่คนปล้นธนาคารยังไงก็คือผิดใช่แต่ก็อย่างที่อยากจะย้ำอีกสักทีว่าด้วยยุคสมัยนั้นที่การกดขี่อะไรพวกนี้แม่งสูงในหนังอะคนมันรักพระเอกขึ้นอีกด้วยความที่ว่าพระเอกแม่งพูดตรงไปตรงมาในเรื่องของรายได้แปลว่าเขาไอ้เหี้ยทำงานแทบตายเขาก็ได้รายได้น้อยนิดไม่พอแดกรวมถึงตัวประกันอะก็เข้าข้างโจรด้วยซ้ำใช่เพราะว่าเงินอะมันไม่ใช่เงินของเขามันคือเงินของพวกแบบนักธุรกิจอะไรเขาก็ไม่ได้สนใจเลยเขาแค่อยากเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนกระบอกเสียงแล้วก็เป็นเหมือนคำถามจริงๆมันคอนฟลิกต์ตั้งแต่แรกเลยที่มาปล้นธนาคารพระเอกทำงานอะไรกูเคยทำงานธนาคารมาก่อนอะไรเงี้ยกูรู้ระบบทุกอย่างคือมันเป็นเรื่องของกรอบคิดแล้วก็มายาคติของระบบชนชั้นแรงงานมากๆแต่ว่าจริงๆมันฉลาดมากเลยในการคุยในการเจรจาในการที่พลิกวิกฤตจากโจรกลายเป็นฮีโร่เรียกร้องกลายเป็นกระบอกเสียงสังคมประเด็นของตอนโดนจับกูชอบนะดีเทลเล็กๆนะใช่มันจะมีดีเทลที่เขามองตัวประกันใช่สุดท้ายแล้วคือทั้งเรื่องอ่ะเขาจะอยู่กับตัวประกันเยอะมากก็ตั้งแต่ต้นอ่ะแล้วตัวประกันก็เป็นตัวประกันที่ให้ความร่วมมือเพราะว่าเขาก็ไม่อยากตายหรือว่าเขาไม่อยากอะไรอยู่แล้วมันมีความรู้สึกเล็กๆที่ทั้งสองกลุ่มเอาใจช่วยซึ่งกันและกันอ่ะแต่สุดท้ายแล้วพอตัวเอกโดนจับตัวประกันก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วคือโจรยังไงซะมึงก็เป็นโจรต่อให้มึงเป็นกระบอกเสียงเรียกร้องอะไรต่างๆแต่ว่าการกระทำคือมึงเป็นโจรมึงก็ต้องยอมรับความผิดตรงนั้นไปใช่มันเป็นสิ่งนี้จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะเพียงแต่ว่าตัวพระเอกอาจจะหมายถึงว่าตัวในหนังหรือตัวละครแล้วกันเนาะอาจจะมองในมุมนี้ผิดออกไปหน่อยอาจจะแยกกันไม่ออกในมุมของความถูกต้องกับความถูกต้องในแบบความคิดของตัวเองในฝ่ายเดียวเหมือนกับการที่ตั้งใจจะหนีด้วยเครื่องบินไปที่ไหนสักที่หนึ่งนั่นแหละจริงๆโดยรวมแล้วกูรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ไม่สโลว์เบิร์นเลยนะถึงจะเป็นหนังที่ไดอะล็อกมากมายแต่ถ้าเราฟังหมายถึงว่าเราฟังในการพูดคุยเนี่ยชั้นเชิงในการพูดคุยหรืออารมณ์ในการพูดคุยกันระหว่างตัวโจรกับตัวตำรวจเนี่ยมันมีชั้นเชิงของมันอยู่และเป็นธรรมชาติอย่างสุดซึ้งเลยถ้าใครชอบ
นักแสดงไปตามดูใน Godfather ต่อได้ อืม แล้วเราจะรู้เลยว่า ไม่รอด ไอ้สปอยล์ไปแหละ ไม่เอา